ป้าหิวข้าวยังครับยังเลยครับไปกินข้าวที่ไหนดีไปกินข้าวเชียงใหม่เลยครับ อยู่บ้านไม่มีกินนะมากินไกลแต่ว่าเครื่องดูดฝุ่นนะ ทำได้ฟังนะ ถ่ายแล้วชูรสโอ้โหสุดยอดเลยจ้ะ ประมาณนี้นะ อะไรบ้างอธิบาย นู่นกับนู่นเดี๋ยวเอาเพื่อกแล้วทั้งมีอุปกรณ์ ด้วยความ ปันหันนะ ปันด้วยความขี้เกียจนะครับ ไม่อยากเดิน สไลด์เอานะครับนั่งดูเครื่องบินนะครับ ที่ปันติดใจมากเลย ให้เครื่องบินให้นั่งปินดูกันเราจะไปไหนกันคะ เรากำลังจะไปเชียงใหม่ครับให้เราไปที่ไหน ที่เรานั่งเครื่องบินมาใช่ครับก็นั่งรถสนามบินเชียงใหม่ครับเครื่องบินเราเป็นเครื่องบินหมูนะครับเว้ยเครื่องบิน ตอนนี้ก็มาถึงดอนเมืองแล้วนะครับWelcome to ดอนเมือง มาแล้วเนี่ยเพจที่